สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดนม100 มิลลิลิตรเป็นขวดเล็กนะครับนมพร้อมดื่มนมเปรี้ยวนะครับทีนี้จะนำตัวขวดพลาสติกหลังการดื่มแล้วจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งดีกว่าทิ้งไปให้เป็นมลภาวะเป็นขยะพลาสติกของโลกเรานะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดนมเหลือใช้ครับผม